รวมทะเลไข่แมงดาไข่แดงเค็มนะครับจัดเต็มนะครับเมนูนี้ครับไม่แดงไม่มีแรงเดิน ระวังหก อะไร นะครับ ทำใจไม่ได้พรีเซนเตอร์ขอเทพรีเซนเตอร์ยิ้มหน่อยบ้านที่ชอบมันตำไทยปูตำปูปลาร้าจ้าตำหอยดองตำปูปลาร้าหอยดองเอาปูดีกว่านะตำปู สวัสดีครับดัมมี่ชาแนลครับผมคลิปนี้นะครับอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับริมอ่าวประจวบใกล้กับสะพานสนานวิถีนะครับจ้ะจ้ะบ้านนี่นาทานทะเลเสียวทะเล สะพานสนานวิถีนะครับผม สดนะ นี่อากาศดีนะครับผมแดดไม่แรงนะแต่แทบไม่มีนะครับเมฆเยอะ จ้ะเราจะเยอะทานนะจ้ะอะไรของเขาหมอไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะเอาน้องส้มแป๊บเดี๋ยวต่อเลยนี่นาแล้วน้องส้มนะจ้ะนี่ขาคอยคิวนิดหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวหนูรีบดูแลให้เดี๋ยวพี่ไปนั่งตรงไหนได้อะคะนี่ค่ะมันมีฝนปล่อยๆหนูรบกวนพี่เอาเสื่อนั่งศาลาไหมคะได้ไหมคะนั่งศาลาได้เดี๋ยวพี่นั่งศาลายังไงพี่เน้นรสชาติแล้วนะคะเดี๋ยวหนูให้ลูกสาวเดินไปส่งให้จ้ะ เอาไม่เปรี้ยวมากนะ ได้จ้ะ เอารสชาติของเขา จ้ะแต่ว่าอย่าออกเปรี้ยวเกินให้เบาเปรี้ยวหน่อยนะคะ เอารสกลมกล่อม ได้ น้องบอกเอารสกลม จ้ะ ชอบนะไข่แมงดา อยากกินนั่งกินไม่เป็นจ้ะอร่อยใช่ไหมอร่อยค่ะคนถ้าสายอาหารทะเลจะชอบ เนาะ ก่อนเพื่อนกด เนี่ยที่มือเนี่ยนะ ชาแนลนะครับขอบคุณมากครับ มันจะกรอบๆเหรอ ต้มแป๊บเดียวนะคะ เซลฟี่กับพี่ไหมจริงเหรอ จัดการตัว เอาข้าวยืนเอาอย่างนั้นเลยเหรอถึงตั เรี วย กหนูได้เลยค่ะหนูจะหันไปให้เดี๋ยวยิงเดี๋ยวพี่ชูมือด้วย ยิงถ่ายไหม อยาก เกะกะเสียเวลาทำงานใช่ไหมอุ้ย บ้านที่ชมตอนนี้จะถึงความเห็นคุณป้าย่องมาใช่ไหมคะแดงได้ใจมากแดงได้ใจมากปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ไม่มีแรงต ค่ะโอ้โห น่าทานเลยถ้ายังไม่รีบไปชมเมนูนี้เลย the best เลยนะคะ ำอะไรอะคะเนี่ย รวมทะเลไข่แดงแมงดา1 ตัว แบบว่า เราเอารวมทะเล 490 บาท แต่ไม่เอาแมงดา ไม่เสียดายตังค์เลย เหรอ ยังไม่500เลยค่ะ เออแมงดาตั้งตัวหนึ่งใช่ไหม คือน่าทานมากต้องคนเยอะๆ ตอนนี้ยังไม่ค่อยคึก โอ้ ของเยอะๆ ต้องให้เข้มข้น แต่ไม่ต้องเผ็ดเกิน แม่ค้าสวยเกินหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ โอ้น้องดีจังรีวิว และสวยมากภาพเนี้ยหนูถึงได้ถามใส่ถ้วยใส่ถุงอื้อหือจริงนะคะ ไม่เคยมีใครได้ภาพนี้ เพราะเคยมีลูกค้าสั่งเมนูนี้แล้วค่ะ แล้วก็เอากลับบ้านใส่ถุง อ๋อ เดี๋ยวถ่ายไปสิ 1 ครก 490 ไม่มีคำว่าเสียดายเงิน เนาะ จริงนะความรู้สึกหนูเลยหนูก็คนชอบทานอยู่ แล้วกูยังดิ้นได้ นาลูกภาพสวยอะลูกจ๋าเนี่ย
ว่าเราสั่งหญิงวันหนึ่งว่าเราสั่งกิน สวยจังเลย เดี๋ยวหนูเอาจานแบ่งอยู่ รวมทะเล ไข่แมงดา ไข่แดงเค็มครับ490 บาท เดี๋ยวพี่ใส่ก้างอะไรเล็กๆน้อยๆได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะมีใครทราบบ้างว่าเจ้าของจะมายกไปแล้ว ไหนอ่ะ เนี่ยค่ะเจ้าของเอาไปคุณค่ะทอน510 บาท สั่งของน่าทานมาก เอาไหมจ๊ะระวังหก เอาเลย นะครับ ทำใจไม่ได้พรีเซนเตอร์ขอเทปพรีเซนเตอร์ยิ้มหน่อย อ่า บ้านที่ซ่อมมาเลย ขอบคุณมากครับผม เนี่ยบางทีลูกค้าไม่ทาน รวมทะเล ไข่แมงดา ไข่แดงเค็มนะครับ จัดเต็มนะครับเมนูนี้นะครับ490 บาท พี่ส้มค่ะพี่ส้มทำเลย1แยกน้ำ1จ้ะรับทราบลูกอะไรลูกจ๋าของพี่ค่ะค่าของ490นะทอน510 บาทพี่ส้ม ผัก พี่หมี ผักนี่ลูก พี่เป ค้า นะลูก นี่ใส่จานไปทานได้เลยนะครับ น้องส้ม ใส่ถุงก็ได้ แล้วแม นะ งดาแมงดาหนูแยกน้ำหรือเปล่าลูกแยกค่ะโอเคไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ดมากได้ลูกแล้วน้ำยำเผ็ดยังไงลูกนิดเผ็ดนิดเดียวได้จ้ะพอไม่ได้ระบุอะไรเรายืนคอยอย่างเนี้ยคุยกันดีเดี๋ยวหนูให้น้องไปส่งนะคะ เดี๋ยวหนูเอาใจ ถ้าหนูข้องใจเรื่องรสชาติอะไรหนูวิ่งไปหาเองได้ค่ะคือตรงนี้อะคะจ้ะได้เลยนะคะทำเลย1แยกน้ำชูรสได้ไหมคะบ้านที่ส้มชูรสได้ค่ะนิดเดียวของได้ทีแรกเห็นพี่ส้มบอกเลยยังนึกไม่ออกเขาเห็นคุณแม่ก็เห็นแม่ใช่ไหมคะคือรู้สึกว่าเจอรุ่นใหญ่ๆแล้วรู้สึกกลัวต้องรีบดูแลรุ่นใหญ่ๆแบบนี้ใบการันตีอย่างดีเลยจะได้เห็นนี่น้องส้มมาหยอกน้องอะนะ แล้วทำเลยก็คือใส่ถุงไม่ได้ใส่ถ้วยใช่ไหมลูก อันนางลมลูกที่ทำเลยลูกใส่ถุงลูกใส่ถ้วยโอเคก็พี่ส้มพี่หมีพี่เปพี่เนยพี่เปมายังอ่ะเห็นไหมล่ะเรียงกันอยู่อ่ะบินนะลูกจ๋าเชื่อไหมบางทีเจ๊เล็กไม่ได้จำได้หมดแต่บินมันเรียงเจ๊เล็กก็เรียกตามเรียงนั่นแหละลูกไข่แมงดาเครื่องตัวเมื่อกี้มีบินคุณป้าแต่ลูกค้าบางท่านนะคะรู้ว่าหนูมีเด็กใหญ่ที่ไม่กล้าจ้องไหมด้านนี้ได้เลยนะคะมีเมนูหน้าร้านเลยจ้ะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ลูกค้านั่งทานหลังร้านเจ๊เล็กนะครับมีเสือให้ยืมนะครับ มีจ้าวันนี้เจะได้จัดตู้ทั้งหมดนั้นลืมมาโชว์หน้าตู้มีทุกอย่างเลยจ้ะอ๋อพี่ใจสวัสดีค่ะยังไม่ได้ไปอุดหนุนพัดลมแล้วจ้า หมดแล้วเหรอ กำลังนู้นเลยขอบพระคุณมากนะคะพี่เวเมื่อกี้พี่เวไม่เห็นจานนั้นแมงดา1 ตัว แล้วก็รวมมิตรทะเลไข่แดงอ๋อนั่นไงทานกันหมดหรือเปล่านะ490พี่เวน่าทานปูแค่นั้นแหละลูกเดี๋ยวปิวเปิลฝนฟ้าด้วยไม่ต้อง
หอยร่วง แค่พี่เขาเผ็ดไปในตัวพอหนูทานเผ็ดน้อยเจะได้ก็ใส่ถุงมาสวัสดีค่ะกระท้อนไม่มีจ้ะไม่ได้มาไม่ได้แวะเรื่องของเรื่องอย่างมะกอธรรมดานี่แหละได้พี่หน่อยปลาร้าถุงเดียวมาดูพี่หน่อยเอาส้มตำปูปลาร้าเนาะโอเคพี่หน่อยแป๊บนะคะสุดนี้ได้กินแมงดาบ้าง ได้ แล้วเมื่อวันนั้นมาไหมมีแม่วันอาทิตย์ ค่ะ วันอาทิตย์มีไหม มีค่ะ พี่ไม่ได้มา เดี๋ยวจะตอบป้าหมีพี่เปพี่เนยค่ะบรรยากาศสะพานสารวิถีนะครับบรรยากาศดีนะ ยังไม่จบ ไม่ร้อนเอา ไปไหนไปซื้ออะไร มาดูแลพี่เขาลูกเหลือน้ำยำ2 ถุงเท่านั้นรถมาไกลแล้วนะกุ้งแช่น้ำปลายำข้าวโพดมะม่วงมะระยำมะระกุ้งสดจ้ะหรือยำรวมทะเลมะระอะไรนี่แหละได้หมดเลยผสมกันไปได้หมดใช่ลูกเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนับแป๊บได้ลูกนั่นน่ะนะลูกเปิดให้แม่อีกทีลูกจ้านี่เลยจ้ะมีแค่นี้เอง6-7 ตันมาที่ปลาลูกค้าจ๋าพี่หมีหลบมานี่แล้วไม่เป็นไรจ้าวันนี้โต๊ะเดียวค่ะจ้ะนางลมให้เขา2 ที่นะคะ70แล้วก็น้ำยำ2 ถุง60 บาทนะลูกนะแล้วก็แมงดา180เท่านั้นนะคะลูกไข่แดงจะได้คิดไปแล้วค่ะจะได้จะลดถอยไปติดหนึ่งทำให้ราคามันน่าทานทำได้70 บาทจ้ะ74 238ค่ะคุณแม่38จะได้แถมปลากรอบให้คุณแม่ดีนะคุณแม่มาไม่งั้นนึกไม่ออกอะป้าหมีลูกพี่หมีแยกน้ำไปนะคะ1 ถุงลูกพี่หมีแยกน้ำไปนะคะจะได้จำได้คุณแม่ย่องมาชอบใจไม้แมงดาลูกค้าต้องคุยราคาแมงดาก่อนที่ลูกจ๋าลูกรู้อยู่แล้วเกาเหลากาไข่แดง140ลูกค้าทานแมงดาราคาเท่าไหร่ลูกแมงดาทานคนเดียวทานคนเดียวมันมีแมงดาแค่330ราคาย่อมเยาสุดคือ270 บาทโอเคดูแลเลยลูกพี่มาดูว่าเลี้ยงกระต่ายหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้เอาใจนะคะ แต่ถ้า2 คนนะสัก28โอ้โหไข่แมงดาครึ่งตัวเดี๋ยวนะครึ่งตัว108กับ104 320น่าทานมากลูกของพี่หมีข้าวโพดมะม่วงไม่ค่ะ
อะไรของพี่คือ270แม่ค่ะมันไม่ได้มีชุดใหม่อ๋อของนี้ชุดใหม่อีกคุยเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่ดีจ๊ะของไม่ใส่ผิดไม่ใส่ผิดอ่ะเอาคนเดียวอ่ะอ๋อคนเดียว130พอน้อยนาไม่เพราะเจ๊ได้กินดีล้างครกคนไม่ทานพริกก็คือมีเลยมีอะนะไม่กินแกงถั่วนะพอไม่ผักหนูก็ไม่ใส่ผักอันนั้นนะหนูใส่ไม่ได้นะของพี่หมี50 บาทลูกมาน้องเปน้องเนยยำเลยไหมลูกแป๊บเดียวนะคะสักครู่นะคะลูกค้าทุกท่านสวัสดีค่ะได้จ้ะได้ครั้งทำมาเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เขามาส่งบ่ายได้เล็กจะตัดจะทำจะล้างพี่หมี50 บาทลูกจะตัดทำมาอย่างดีเลยพี่หมีขอบคุณค่ะยำปูม้าสุกยำมะม่วงปูม้าสุกทีนี้มันล้างทำมาแล้วมันก็สบายเอามาก็แค่จับตัดอย่างเดียวเผ็ดประมาณไหนคะอันนี้เอาเผ็ดจังทั้งคู่ไม่มีอะไรปลาร้านะคะลูก170 บาทค่ะลูกม้าแพง70 บาทแล้วก็ม้ากุ้งไข่แดงลูก100เดียวเดี๋ยวลูกให้น้องเองนะคะเจ๊เล็กจะไม่ค่อยมีปัญญารับตาแต่พอเจ๊เล็กเห็นแบงค์พันเจ๊เล็กก็ทิ้งโต2 ถุง170ลูกแป๊บเดียวนะคะน้องนายโอเคน้องนายเผ็ดอ๋อแซ่บๆจะได้เห็นแล้วตอนไทยไข่แดงไม่รีส่ง2 ถุงขอบคุณนะคะน้องเฟย์ไข่แมงดามีนะจ๊ะเจ๊เล็กจัดร้านแล้วลืมเอาขึ้นมาอยู่หน้าตู้เองโน่นเป็นกระมังนะลูกพี่หน่อยตำปูปลาร้าพี่หน่อยเผ็ดพอดีไหมคะใช่ค่ะจ้ะไปนะพี่หน่อย70 บาทลูกสักครู่นะคะจ๋าจ้ะอ๋อโอเคลูกโอเคพี่เนยจะได้ขอบคุณค่ะพี่เปย์ไปเดี๋ยวท
ทำพี่หน่อย แล้วพี่เสื้อเหลืองจ้างไว้หนาแม่จะดูแลน้องแป้งไม่จองคิวกับแม่ไว้เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวดูบินน้องแป้งให้หน่อยหน่อยนะ อีกประมาณกี่นาทีคะพี่เล็ก เดี๋ยวจะได้ เผื่อหนูไปเดินสะพานหน่อย ลูกเดินก่อนก็ได้15 นาทีมา ได้ค่ะ นะได้ พี่ได้ถ่ายปะ ไม่ถ้าพูดว่าที่คุยกับเจะเล็กไว้ได้นะตามถ้าไม่บอกทีแรกอ่ะก็ยังนั่งรอยครึ่งชั่วโมงก็ 15 นาทีเดิน ก็ เดี๋ยว ได้ เราไป เจะ นั่ง เล็ก หา แนะ แม่ น กัน ำถ้าหาพวกนมอะไรทานอ่ะตรงนู้นก็น่าทานอากาศไม่เป็นใจ ผมว่าดีนะอย่างนี้ไม่ร้อนเลย ไม่มันพอมันมาโคมอ่ะพี่ดาเม่ อ๋อครับ บินพี่เสื้อเหลืองที่ใส่แว่นชื่ออะไรนะคะ น้องป่านใช่ไหมคะ อ๋อคุณป้า แต่ว่าตามหลักหนูเคยเห็นมีน้องมาด้วยนี่ใช่ไหมใช่นะคะก็เจเล็กเรื่องจะจำลูกค้าผิดในนักเก่ง ตลอด ไปพี่หน่อย35น้องบูมน้องกวางมาหรือยังเอ่ยที่โทร น้องบูม ร้านส้มตำยำเจเล้งนะครับผมฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไม่ใช่แนลขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ